คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าโลกของเรากำลังเคลื่อนที่นักวิทยาศาสตร์ระบุว่าโลกหมุนรอบตัวเองด้วยความเร็ว 1,600 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและโคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็ว 17,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อเดินทางไปรอบๆทางช้างเผือกแต่มีอีกหนึ่งความเร็วที่นักดาราศาสตร์ค้นพบและมันทำให้เราต้องขนลุกระบบสุริยะของเรากาแล็กซีทางช้างเผือกทั้งใบรวมถึงกาแล็กซีเพื่อนบ้านอีกกว่า 100,000 กาแล็กซีกำลังถูกลากกระชากดึงดูดไปยังจุดหนึ่งในอวกาศด้วยความเร็วมหาศาลถึง 2.2 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงเรากำลังพุ่งตรงไปหาบางสิ่งปัญหาคือสิ่งนั้นมันคืออะไรและทำไมเราถึงมองไม่เห็นมันผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unknown Flight แฟ้มลับที่โลกไม่อยากให้คุณรู้วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางออกนอกกาแล็กซีไปสู่ปริศนาที่ใหญ่ที่สุดในจักรวาลที่เรารู้จักอสุรกายทางแรงโน้มถ่วงที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดมันมีชื่อว่า The Great Attractor หรือผู้ดึงดูดปริศนาแห่งจักรวาลย้อนกลับไปในช่วงปลายทศวรรษ 1970 นักวิทยาศาสตร์พยายามสร้างแผนที่จักรวาลโดยการวัดรังสีไมโครเวฟพื้นหลังของจักรวาลหรือ CMB รังสีนี้คือแสงแรกที่เหลือรอดมาจากเหตุการณ์บิ๊กแบงทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ระบุว่าแสงนี้ควรจะกระจายตัวมีอุณหภูมิเท่ากันทุกทิศทางเมื่อเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าแต่สิ่งที่พวกเขาพบกลับมีความผิดปกติด้านหนึ่งของจักรวาลอุณหภูมิสูงกว่าอีกด้านหนึ่งความแตกต่างนี้มีเพียงเศษเสี้ยวขององศาแต่มันคือหลักฐานทางฟิสิกส์ที่ชัดเจนว่าเราไม่ได้หยุดนิ่งปรากฏการณ์นี้เรียกว่า Doppler Effect กาแล็กซีทางช้างเผือกของเรากำลังพุ่งทะยานไปในทิศทางหนึ่งทำให้แสงด้านหน้าถูกบีบอัดจนร้อนขึ้นและแสงด้านหลังยืดออกจนเย็นลงด้วยความเร็ว 600 กิโลเมตรต่อวินาทีไม่ใช่แค่เรากาแล็กซีเดียวแต่กาแล็กซีแอนโดรเมดาและกลุ่มกาแล็กซีท้องถิ่นทั้งหมดก็กำลังพุ่งไปในทิศทางเดียวกันเหมือนฝูงปลาจำนวนมหาศาลที่กำลังว่ายตามกระแสน้ำไปสู่ปากแม่น้ำที่ไม่เคยมีใครเห็นในปี 1986 นักดาราศาสตร์ชั้นนำกลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่าซามูไรทั้ง 7ได้ทำการวิจัยร่วมกันเพื่อหาคำตอบและพวกเขาก็ประกาศการค้นพบที่สั่นสะเทือนวงการรายงานระบุว่ามีมวลขนาดมหึมาซ่อนอยู่ห่างออกไปประมาณ 150-250 ล้านปีแสงในทิศทางของกลุ่มดาวคนครึ่งม้ามวลนั้นมีขนาดมากกว่ากาแล็กซีทางช้างเผือกถึง 10,000 เท่ามันมีแรงโน้มถ่วงมหาศาลพอที่จะดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างในรัศมีหลายร้อยล้านปีแสงเข้าหาตัวมันพวกเขาตั้งชื่อมันว่าผู้ดึงดูดปริศนาคำถามคือถ้ามันใหญ่ขนาดนั้นถ้ามันมีมวลมากเท่ากับกาแล็กซีนับหมื่นดวงทำไมกล้องโทรทัศน์ที่ทรงพลังที่สุดของโลกถึงมองไม่เห็นมันเลยแม้แต่นิดเดียวคำตอบชวนให้หงุดหงิดมากครับเพราะมันบังเอิญซ่อนอยู่หลังบริเวณที่เรียกว่า Zone of Avoidance หรือพื้นที่หลีกเลี่ยงถ้าคุณมองขึ้นไปบนฟ้าในคืนที่มืดสนิทและอยู่ในจุดที่ไม่มีแสงไฟบวนคุณจะเห็นแถบแสงสว่างของทางช้างเผือกพาดผ่านท้องฟ้าแถบแสงนั้นสวยงามและเต็มไปด้วยดวงดาวแต่นักดาราศาสตร์กลับเกลียดมันเพราะแถบนั้นเต็มไปด้วยดาวฤกษ์ก๊าซและฝุ่นควันจักรวาลที่หนาทึบเสียจนแสงจากกาแล็กซีอื่นที่อยู่ด้านหลังไม่สามารถส่องทะลุมาถึงโลกได้เราเรียกพื้นที่ที่ถูกบังนี้ว่า Zone of Avoidance ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ถึง 20% ของท้องฟ้าทั้งหมดและราวกับตลกร้ายของจักรวาล The Great Attractor ก็ซ่อนตัวอยู่ตรงจุดที่ฝุ่นควันนั้นหนาทึบที่สุดพอดีมันหลบซ่อนอยู่ในจุดบอดของโลกทำให้เราถูกลากไปในความมืดโดยไม่รู้เลยว่าอสุรกายที่รออยู่มีหน้าตาเป็นอย่างไรนานหลายสิบปีที่ความลับนี้ถูกซ่อนไว้ในเงามืดเราทำได้แค่คำนวณแรงโน้มถ่วงแต่ไม่เคยเห็นตัวการที่แท้จริงจนกระทั่งโลกเข้าสู่ยุคของกล้องโทรทัศน์วิทยุและรังสี X คลื่นเหล่านี้แตกต่างจากแสงที่ตามนุษย์มองเห็นพวกมันมีพลังมากพอที่จะทะลุผ่านฝุ่นควันของทางช้างเผือกได้นักวิทยาศาสตร์จึงเริ่มเล็งกล้องวิทยุส่องทะลุกำแพงฝุ่นควันไปยังจุดศูนย์กลางของแรงโน้มถ่วงนั้นและสิ่งที่ภาพถ่ายรังสี X เผยให้เห็นก็ทำให้นักดาราศาสตร์ต้องตกตะลึงพื้นที่ด้านหลัง Zone of Avoidance ไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่มันคือจุดศูนย์รวมของกระจุกกาแล็กซีขนาดยักษ์ซ้อนทับกันอย่างหนาแน่นศูนย์กลางของพื้นที่นั้นมีชื่อว่า Norma Cluster มันคือกำแพงกาแล็กซี
ที่มีมวลรวมกันมหาศาลจนบิดเบือนอวกาศและปล่อยรังสี X ออกมาอย่างรุนแรงมันใหญ่โตมากจนแรงโน้มถ่วงของมันดึงเอากาแล็กซี่รอบข้างให้พุ่งเข้าไปชนกันพยานทางดาราศาสตร์ระบุว่าในบริเวณนั้นมีกาแล็กซี่เก่าแก่จำนวนมากที่กำลังชนกันและถูกกลืนกินแต่นั่นยังไม่ใช่ความจริงที่น่ากลัวที่สุดความจริงที่แท้จริงเพิ่งถูกเปิดเผยเมื่อปี 2014 หรือเมื่อไม่นานมานี้เองทีมวิจัยระดับโลกนำโดยเบรนทันลีนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยไฮได้ทำสิ่งที่ทะเยอทะยานที่สุดพวกเขาไม่ได้แค่ถ่ายภาพแต่พวกเขาสร้างแผนที่3มิติของการเคลื่อนที่ของจักรวาลและค้นพบว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรากระจุกกาแล็กซีนอร์มาและอีกกว่า 100,000 กาแล็กซี่แท้จริงแล้วเป็นเพียงส่วนประกอบเล็กๆของโครงสร้างระดับซูเปอร์คลัสเตอร์ที่ใหญ่กว่านั้นหลายพันเท่าโครงสร้างนี้ยิ่งใหญ่จนไม่มีคำบรรยายพวกเขาตั้งชื่อให้มันว่าลานิคาวซึ่งเป็นภาษาฮาวายแปลว่าสวรรค์อันกว้างใหญ่ภาพของลานีเคอาบนแผนที่3มิติมีรูปร่างคล้ายใยแมงมุมหรือเส้นเลือดขอดขนาดมหึมาเส้นใยแต่ละเส้นที่ส่องสว่างประกอบไปด้วยกาแล็กซี่นับหมื่นดวงและกาแล็กซี่เหล่านั้นกำลังไหลไปตามเส้นใยราวกับหยดน้ำที่ไหลลงสู่หุบเขาและตรงใจกลางลึกที่สุดของโครงสร้างลานีเคอาจุดที่เส้นเลือดทุกเส้นไหลไปรวมกันก็คือ The Great Attractor มันไม่ได้เป็นแค่มวลก้อนเดียวแต่มันเปรียบเสมือนหัวใจทางแรงโน้มถ่วงของสวรรค์อันกว้างใหญ่นี้ที่กำลังดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างภายในลานีคาวเข้าสู่ศูนย์กลางของตัวมันเองและโลกของเราก็เป็นเพียงเศษฝุ่นที่กำลังไหลไปตามกระแสเลือดนั้นฟังดูเหมือนไขปริศนาสำเร็จแล้วใช่ไหมครับเราหาตัว The Great Attractor เจอแล้วและรู้แล้วว่ามันคือศูนย์กลางของลานีคาวแต่เดี๋ยวก่อนจักรวาลไม่เคยปล่อยให้เราสบายใจได้นานเมื่อการวัดค่าทางฟิสิกส์แม่นยำขึ้นนักดาราศาสตร์กลับเจอความผิดปกติอีกครั้งที่ทำให้ทุกคนต้องขนลุกยิ่งกว่าเดิมพวกเขาพบว่ามวลของ The Great Attractor ต่อให้รวมนอร์มาคลัสเตอร์เข้าไปทั้งหมดก็ยังมีแรงโน้มถ่วงไม่มากพอที่จะลากกาแล็กซี่ 100,000 ดวงด้วยความเร็ว2 ล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้ได้ตัวเลขขาดหายไปมหาศาลเหมือนเราคิดว่ามีรถลาก1 คันดึงเราอยู่แต่ความเร็วระดับนี้มันต้องมีมอเตอร์ที่ใหญ่กว่านั้นซ่อนอยู่อีกนั่นแปลว่า The Great Attractor ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทางนักวิทยาศาสตร์จึงตัดสินใจมองข้ามหัว The Great Attractor เจาะลึกลงไปในความมืดที่ไกลออกไปอีกและในที่สุดพวกเขาก็พบกับสัตว์ประหลาดตัวจริงที่ซ่อนอยู่ด้านหลังผู้ดึงดูดปริศนามันมีชื่อว่า Shapley Super Cluster นี่คือกระจุกกาแล็กซี่ที่อัดแน่นและมีมวลมากที่สุดในจักรวาลท้องถิ่นที่เรารู้จักมันอยู่ห่างออกไปถึง650 ล้านปีแสงและมันมีขนาดใหญ่กว่า The Great Attractor ถึง 4 เท่าแรงดึงดูดของชาปลีมหาศาลเกินกว่าจินตนาการจนมันกำลังดึงดูดทั้งกาแล็กซี่ของเราดึงดูดทั้งโครงสร้างลานีเคอาและดึงดูดแม้กระทั่ง The Great Attractor เองให้พุ่งเข้าไปหามันทั้งระบบเหมือนกระแสน้ำตกที่กำลังไหลไปตกในเหวที่ลึกกว่านี่คือความเป็นจริงทางฟิสิกส์ที่เราค้นพบแต่นักทฤษฎีสมคบคิดบางกลุ่มและผู้หลงใหลในปริศนาแห่งจักรวาลกลับมองภาพนี้ในมุมที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นนักทฤษฎีบางคนเชื่อว่าการรวมตัวกันอย่างผิดปกติของมวลมหาศาลอาจไม่ใช่แค่การก่อตัวทางธรรมชาติพวกเขาตั้งสมมติฐานว่าจุดที่กาแล็กซี่ทั้งหมดพุ่งไปอาจมีสิ่งที่เรียกว่าเมกะสตรัคเจอร์โครงสร้างระดับจักรวาลที่ถูกสร้างขึ้นโดยอารยธรรมระดับ3ในสเกลของคาดาเชฟอารยธรรมที่ทรงปัญญาและมีพลังอำนาจมากพอที่จะควบคุมและดึงดูดดาวฤกษ์นับล้านดวงเพื่อสร้างแหล่งกักเก็บพลังงานขั้นสูงสุดและแรงดึงดูดที่เราสัมผัสได้อาจเป็นเพียงผลพลอยได้จากเครื่องจักรของพวกเขาบางทฤษฎีเสนอไปไกลกว่านั้นนักทฤษฎีสมคบคิดเชื่อว่าหรือนี่อาจเป็นจุดจบของจักรวาลของเราบริเวณที่มิติของพหุภพหรือมัลติเวิร์สชนกันทำให้เกิดแรงดึงดูดที่มองไม่เห็นรั่วไหลเข้ามาดึงเอาทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลของเราให้ไหลไปสู่รอยรั่วของมิติซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมมวลที่เรามองเห็นถึงไม่สัมพันธ์กับแรงดึงดูดที่เกิดขึ้นจริงแต่สำหรับนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลปัจจุบันยืนยันว่าคุณยังไม่ต้องเก็บกระเป๋าหนีไปไหนนะครับรายงานระบุว่าแม้เราจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสุดขีดแต่ระยะทางในจักรวาลนั้นกว้างใหญ่เกินกว่าสติปัญญาเราจะเข้าใจเราอาจต้องใช้เวลาอีกหลายหมื่นล้านปีกว่าจะเดินทางไปถึง The Great Attractor ความจริงของผู้ดึงดูดปริศนา
อาจเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางฟิสิกส์ที่งดงามและน่าเกรงขาม หรืออาจเป็นบางสิ่งที่ตั้งใจรอคอยเราอยู่ที่ปลายทาง คุณคิดว่าสุดท้ายแล้ว ที่ปลายทางของกระแสน้ำแห่งจักรวาลนี้ เรากำลังพุ่งไปหาอะไรกันแน่ อย่าลืมกดติดตาม และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่ใน Unknown File TH